สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำ Gearbox ที่จะใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของ Positioner นะครับซึ่ง Gearbox ของ Apex เองเนี่ยที่จะไปใช้งานร่วมกับ Positioner นะครับก็จะแนะนำให้เป็นแบบหน้าแปลนแบบนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะครับก็รุ่นแรกจะเป็น AD หรือว่าถ้าอยากให้เป็นข้องงอ 90 องศาแบบนี้นะครับก็เป็น ADR นะครับแล้วก็จะมีอีก2รุ่นก็คือ AH กับ KH นะครับซึ่ง2รุ่นนี้ก็จะมีหน้าแปลนลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ที่ต่างกันระหว่าง AH กับ KH ก็คือตรงส่วน 90 องศาเนี่ยจะเป็นไฮปอยถ้าเป็น AS นะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นแพนเทอรี่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าด้านท้ายตรงนี้จะเป็นไฮปอยนะครับซึ่งสำหรับ KS เนี่ยเรโชยังมีให้เลือกไม่เยอะนะครับก็ยังน้อยอยู่แต่ถ้าต้องการเรโชเยอะๆนะครับเป็นพันเป็นหมื่นได้เนี่ยก็คือต้องเป็น AH เท่านั้นนะครับก็จะมีให้เลือกเรโชหลากหลายมากนะครับก็เหมาะกับงานที่เป็นโหลดหนักๆมากๆนะครับที่ต้องการจะหมุนมันเคลื่อนที่มันก็สามารถใช้งานได้นะครับโอเคตัวแอปพลิเคชัน Positioner นี้เอาไปใช้งานลักษณะไหนนะครับก็งานที่ต้องการที่จะหมุนจิกหรือว่าหมุนชิ้นงานนะครับให้เอียงไปตามองศาที่เรากำหนดไว้นะครับแล้วก็ให้โรบอทมาเชื่อมสปอร์ตหรือว่ามาพับมาบิดมาหยิบชิ้นงานออกไปนะครับสามารถที่จะไปดีไซน์ในการใช้งานได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูวันนี้เราต่อร่วมกับ Panasonic Servo นะครับแล้วก็ลิงก์กับทัชสกรีนนะครับเพื่อที่จะกำหนดตำแหน่งได้โดยง่ายดายนะครับอย่างตอนนี้ผมเขียนตำแหน่งไว้ทั้งหมด4ตำแหน่งด้วยกันนะครับก็คือ45 องศา 90 องศา 180 องศา 0 องศา แล้วก็ 25 องศานะครับผมจะลองให้ดูที่ 45 องศาก่อนนะครับอันนี้คือเคลื่อนที่จาก0ไป 45 นะครับก็จะเห็นได้ว่าเคลื่อนที่ค่อนข้างสมูทแล้วก็ไม่มีการสั่นนะครับในตอนหยุดเดี๋ยวท่านลองสังเกตตอนหยุดให้ดีนะครับว่าไม่ได้มีการสั่นกึกๆนะครับก็จะนิ่งเลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างในการออกแบบด้วยนะครับว่าท่านออกแบบโครงสร้างไว้แข็งแรงแค่ไหนนะครับรองรับกับการสั่นสะเทือนงานแค่ไหนนะครับอันนี้คือความเร็วที่ประมาณ 30% นะครับก็อาจจะได้ยินเสียงเบาๆเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น 50% ให้ดูครับ 50% นะครับก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับลองดูที่ 100% นะครับก็จะเร็วขึ้นอีกนะครับเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือเสียงของตัวเกียร์นะครับซึ่งผ่านความเร็วมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณให้ดูไม่ทันประมาณ 2,500 รอบนะครับ 2,500 รอบหมุนผ่านเกียร์เรโช 50เนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดเสียงพอประมาณนะครับก็อย่าลืมว่าเวลาท่านออกแบบในการเลือกใช้งานนะครับให้ดูเรโชเกียร์นะครับตัวนี้เรโช 50เนาะถ้าเทอร์โบปกติของทุกท่านเนี่ยที่ default มาจากโรงงานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหมื่นเพาต่อรอบนะครับพอใส่เกียร์เรโช 50ไปเนี่ยแต่ตรงจุดที่หมุนตรงเนี้ยจนเกียร์หมุนครบ1รอบเนี่ยต้องใช้เพิ่มขึ้น50เท่าครับจากเดิม10,000คูณ50ก็เป็น 500,000 ครับแปลว่าในตำแหน่งที่ท่านคำนวณท่านก็ต้องคำนวณเอาว่า500,000เพาคือ360องศาถ้าต้องการเคลื่อนที่กี่องศาท่านก็ไปคำนวณเอานะครับก็สามารถที่จะคำนวณแล้วก็กำหนดตำแหน่งได้ง่ายดายขึ้นนะครับเรโชของ Apex เองก็มีให้เลือกเยอะเลยครับตั้งแต่3 4 5 7 8 10จนถึง100ถึง200ก็มีให้เลือกใช้งานนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับไอเดียดีๆนะครับในการเอาเกียร์ไปเลือกใช้งานให้เหมาะกับแอปพลิเคชันของท่านนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับตัวเกียร์นะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของ Apex Line แอดหรือว่า YouTube นะครับท่านก็สามารถสอบถามทิ้งข้อความไว้ใต้วิดีโอที่ท่านเห็นนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะรีบตอบกลับเข้าไปนะครับและอย่าลืมนะครับ Apex ออกแบบง่ายจัดตรงฉับไวเลือกใช้ Apex สำหรับวันนี้สวัสดีครับ